ดีคุณผู้ชมตอนเช้าๆคุณผู้ชมตอนเช้าอากาศดีมากเลยพาคุณผู้ชมมาเดินทุ่งนาคุณผู้ชมบัวยังไม่ตื่นเลยเช้าเกินช่วงนี้ก็เป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วนะคุณผู้ชมตื่นเช้ามาอากาศจะดีมากข้าวกำลังเขียวเลยคุณผู้ชมข้าวกำลังงามดอกผักอีฮีนคุณผู้ชมภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้แต่ที่นี่เขาเรียกผักอีฮีนดอกสวยสีม่วงจะชอบอยู่ในนาข้าวคุณผู้ชมนี่คือต้นของผักอีฮีนคุณผู้ชมสามารถกินเป็นผักได้นะรับประทานได้คุณผู้ชมต้นของผักอีฮีนเนี่ยกินกับน้ำพริกได้คืออินทพรรมของพี่จรคุณผู้ชมโตแล้วอีกต้นหนึ่งอ่ะมันล่มคุณผู้ชมเพราะว่ามันซุดคุณผู้ชมเพราะว่าน้ำคันนามันรับไม่ไหวมันซุดทำให้ต้นอินทพรรมพี่จรล่มเพิ่งจะขุดขึ้นมาไม่รู้จะรอดหรือเปล่าคุณผู้ชมก็อาการร่อแร่ฮะต้องลุ้นว่าจะรอดไหมพาคุณผู้ชมไปให้อาหารปลาคุณผู้ชมให้อาหารปลาให้อาหารกบศูนย์เพาะเลี้ยงของเราข้าวจะท่วมแล้วคุณผู้ชมปลาก็รอกินอาหารกันมอร์นิ่งเด็กๆทั้งหลายตั้งรอกันเป็นแถวพอมาแล้วก็มากันรอกินอาหารกันคุณผู้ชมช่วงนี้ฝนไม่ตกคุณผู้ชมหมอกตอนเช้าๆก็ลงพี่จอนทำความสะอาดบ่อคุณผู้ชมตัดหญ้าแล้วก็เก็บรื้อบัวทิ้งเป็นบางส่วนเพราะว่ามันรกเกินอันนี้โอเคแล้วปลาก็อยู่อย่างสงบรอกินอาหารกันอันนี้คือปลาหมอนาคุณผู้ชมกินอาหารแบบว่าดุมากจะเลี้ยงไหวหรือเปล่าคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นกบน้อยของเราคุณผู้ชมก็รอกินอาหารกันพอได้ยินเสียงหวานอาหารมันก็จะกระจองงอแงกันใหญ่คุณผู้ชมเพราะทุกตัวก็อีกต่างก็อยากกินส่วนข้างนอกของคอกกบก็จะเป็นปลาดุกเล็กคุณผู้ชม
เราก็จะไม่เสียพื้นที่เลยนะคุณผู้ชมทุกที่ก็จะมีปลามีกบหมดสวนข้างนอกนู่นก็จะมีกบชูคออยู่กบใหญ่รอกินอาหารอ่ะกินเลยกินกันเลยสวนข้างนอกอีกชั้นหนึ่งคุณผู้ชมมีหลายชั้นนะศูนย์ของพี่จรเนี่ยตรงนี้ก็ปลาตึมมันรู้คุณผู้ชมว่าเราจะมาทางไหนเพื่อให้อาหารมันก็จะมารอเลยกว่าจะหวานไปสุดก็ใช้เวลานานแหละคุณผู้ชมนี่ก็เป็นกบไซรองคุณผู้ชมธรรมชาติมากๆมองไม่เห็นกบเลยในนี้ก็เยอะคุณผู้ชมเกือบ200แหละนี่น้ำขยะกบคุณผู้ชมใหญ่มากเทียบกับตัวอื่นตัวนี้ใหญ่เป็นนางพญากบสวยยุ่ยนี่ตัวอื่นตัวเท่านี้เองดูเขาเนี่ยดูเขาคนเดียวใหญ่กว่าใครนี่ก็หัวเขียวมาเลยเป็นปลาเทพูคุณผู้ชมนอกกระชังก็เยอะคุณผู้ชมรออยู่ข้างกระชังเนี่ยนี่นอกกระชังคุณผู้ชมเดินไปเร็วๆและขากระจังข้ามสะพานเนี่ยเช้าของริวคุณผู้ชมปนปลาขิงกับผักไอ้ลาบหมูน้ำตกมาคุณผู้ชมผักบ้านๆคุณผู้ชมผักกั้นตุงลวกก็จะหวานๆอร่อยหน่อไม้จะกรอบกรอบหวานๆมาคุณผู้ชม
รับประทานอาหารเช้ากันแมวน้อยปิ้งไฟคุณผู้ชมแมวมาจากไหนก็ไม่รู้หอบลูกมาหนาวเหรอไอ้แมว